ำแตงหมูย้อแซ่บๆเฮาก็พร้อมเสิร์ฟแล้วเนาะเบิ่งนะสีสันจัดจ้านเป็นตาแซ่บขนาดเลยเป็นตาสดขนาดบุ้งฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องให้บุ้งน้ำในเด้อจ้าเบิ่งเนี่ยตำบักแตงแซ่บๆใส่หมูยอมาเด้อมาสดน้ำกันแซ่บๆเนาะนี่สูตรตำแซ่บๆบอกว่าหลังจากนี้เราจ้าเขาจะใส่เทิงพริกแห้งแล้วกับพริกสดเนาะมันก็จะได้หอมๆเนาะแล้วก็สีสวยเนาะมาเริ่มปรุงกันเลยเนาะปะนี่เนาะน้ำปลาต้มซุปน้ำตาลผงชูรสผู้ใดบ่กินก็บ่ต้องใส่เนาะกะมะเขือเทศมะนาวเนาะเขาก็จะต่ำให้มันน้ำมันเข้ากันเนาะให้น้ำนัวมะเขือเทศออกน้ำหมูยอเบิงหอมๆใบตองเลยผู้ใดมากชิ้นใหญ่กับหั่นชิ้นใหญ่เนาะไผ่มากชิ้นน้อยกับหั่นตามชอบเจ้าของเนาะรสใส่กระปุกเพิ่มตามรสเจ้าของเนาะหมูยอเฮากระเซ็ตเรียบร้อยแล้วนะเบิ่งเป็นตาแซ่บครับ